สมุทรเป็นส่วนประกอบหลักของอุทกภาคของโลกมหาสมุทรจึงเป็นสิ่งสำคัญที่มีความจำเป็นต่อสัตว์และชีวิตทุกชนิดอีกทั้งมหาสมุทรยังเป็นวัฏจักรคาร์บอนและมีอิทธิพลต่อภูมิอากาศลมฟ้าอีกทั้งมหาสมุทรยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตกว่า 230,000 สปีชีส์และแม้ว่ามหาสมุทรในส่วนลึกยังคงไม่ถูกสำรวจและมีสิ่งชีวิตในใต้น้ำที่เชื่อกันว่าอาจจะมีมากกว่า 2 ล้านชนิดการกำเนิดของมหาสมุทรอันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและยาวนานที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์ของโลกอันเนื่องมาจากเปลือกโลกที่เคลื่อนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและการกำเนิดของมหาสมุทรการหายไปของมหาสมุทรขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกดังนั้นมหาสมุทรไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดและมหาสมุทรที่เราเห็นในปัจจุบันอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในอดีตนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานการกำเนิดของมหาสมุทรในอดีตและในประวัติศาสตร์มี3มหาสมุทรที่มีความสำคัญแก่ประวัติศาสตร์โลกอันได้แก่มหาสมุทรพันธรัสมหาสมุทรยาปิตูมหาสมุทรเททิสมหาสมุทรพันธรัสเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดที่ล้อมรอบมหาทวีปเช่นทวีปโรเรียทวีปแพนเจียมหาสมุทรพันธซัสถูกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกในช่วงเวลานั้นเป็นมหาสมุทรที่สำคัญและเป็นประวัติศาสตร์ของมหาสมุทรโลกมหาสมุทรยาปิตูเป็นมหาสมุทรที่อยู่ระหว่างทวีปเก่าในช่วงเวลาในยุคพาเลโอโซอิกมหาสมุทรยาปิตูหายไปเมื่อทวีปต่างๆรวมตัวกันกลายเป็นทวีปแพนเจียสุดท้ายมหาสมุทรเททิสเป็นมหาสมุทรที่อยู่ระหว่างกอนวานาและโคเรเซียเมื่อมหาทวีปแพนเจียเริ่มออกจากกันมหาสมุทรเททิสมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในปัจจุบันต่อมาอุณหภูมิของโลกได้ต่ำลงหลังจากการเกิดมหาสมุทรแล้วอันเนื่องมาจากกระบวนการทางธรรมชาติและปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อภูมิอากาศของโลกรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของแสงอาทิตย์การเปลี่ยนแปลงอันเล็กน้อยของการเอียงของแกนโลกส่งผลให้โลกได้รับแสงอาทิตย์ในแต่ละซีกโลกและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกวงโคจรของโลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนในวงโคจรที่ไม่เป็นวงกลมส่งผลให้การกระจายแสงของดวงอาทิตย์และอุณหภูมิของโลกในระยะที่ยาวนานการปะทุของภูเขาไฟและปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่การปะทุของภูเขาไฟส่งผลให้มีการปล่อยเท่าฐานและซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ
ซึ่งไม่สามารถสะท้อนแสงอาทิตย์กลับสู่อวกาศ และทำให้อุณหภูมิของโลกลดลง โลกได้เข้าสู่ช่วงยุคน้ำแข็ง หรือที่เราเรียกกันว่า Paleolithic ซึ่งเริ่มต้นขึ้นประมาณ 2.6 ล้านปีที่แล้ว และสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 11,700 ล้านปี พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งที่หนา โดยเฉพาะบริเวณซีกโลกเหนือ บริเวณทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรปเหนือ และเอเชียเหนือ รวมถึงบางส่วนของซีกโลกใต้ด้วย ในช่วงของยุคน้ำแข็ง เกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของโลก น้ำแข็งที่หนาได้ปกคลุมพื้นที่กว้างขวางของโลก รวมไปถึงแผ่นน้ำแข็งในมหาสมุทรและบนบก หรืออาจจะกล่าวได้ว่า มหาสมุทรเกิดขึ้นก่อนน้ำแข็ง อันเนื่องมาจากการก่อตัวของมหาสมุทรเกิดขึ้นจากการควบคุมของไอน้ำในบรรยากาศดั้งเดิมของโลก และการสะสมน้ำบนผิวโลก หลังจากเมื่ออุณหภูมิในอากาศเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์ของโลกทำให้โลกเกิดยุคน้ำแข็งและเกิดการก่อตัวของน้ำแข็งตามมา ในช่วงที่น้ำแข็งมีมากที่สุด เมื่อประมาณ 20,000 ปีที่แล้ว แผ่นน้ำแข็งมีขนาดใหญ่มหาศาล อันได้แก่แผ่นน้ำแข็งโลเรนไทส์ที่ปกคลุมทวีปอเมริกาเหนือ มีความหนาโดยประมาณสูง 3 กิโลเมตร และแผ่นน้ำแข็งที่อยู่ในยุโรปตอนเหนือ เช่น แผ่นน้ำแข็งสแกนดิเนเวีย ก็มีความหนาและขนาดใกล้เคียงกัน เมื่อยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลง และโลกก็เข้าสู่ยุคโฮโลซีน อุณหภูมิของโลกก็เริ่มสูงขึ้น แผ่นน้ำแข็งจึงได้เริ่มละลาย โดยกระบวนการละลายของน้ำแข็งใหญ่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ และต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายพันปี น้ำแข็งที่ละลายจากแผ่นน้ำแข็งเหล่านี้กลับไหลลงมหาสมุทรและทำให้ระดับน้ำทะเลได้เพิ่มขึ้น ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นดินที่เคยราบแห้งกลายเป็นพื้นดินใต้น้ำและก่อให้เกิดมหาสมุทรอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน การละลายของน้ำแข็งทำให้การเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ของโลกรวมถึงการเกิดทะเลสาบ แม่น้ำและภูเขา การละลายของน้ำแข็งมีผลกระทบต่อสภาพอากาศของโลก ทั้งในด้านอุณหภูมิ ความชื้น การไหลเวียนของระบบมหาสมุทร มหาสมุทรมีขนาดใหญ่กว่าแผ่นดิน อันเนื่องมาจากปัจจัยทางธรณีวิทยา และประวัติศาสตร์ของโลก ตั้งแต่การกำเนิดขึ้นของโลก เมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีที่แล้ว พื้นผิวของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปมา และการเคลื่อนที่ของธรณีภาค แผ่นดินและมหาสมุทรได้รับผลจากกระบวนการต่างๆของภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว และการกัดเซาะ มหาสมุทรในปัจจุบันปกคลุมพื้นที่ของโลกอยู่ประมาณ 71% ในขณะที่แผ่นดินปกคลุมพื้นที่ของโลกโดยคิดเป็นเฉลี่ย 29% ของพื้นผิวโลกเพียงเท่านั้น ซึ่งเป็นผลมาจาก
กระบวนการทางธรรมชาติที่กล่าวมา และปัจจุบันมหาสมุทรหลักของโลกมีอยู่ด้วยกันคือ 5 มหาสมุทร อันได้แก่ มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก และครอบคลุมพื้นที่โดยประมาณ 63 ล้านตารางไมล์หรือประมาณ 165 ล้านตารางกิโลเมตร โดยมีความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 12,080 ฟุต อันดับ 2 มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแอตแลนติกเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ครอบคลุมพื้นที่โดยประมาณ 41 ล้านตารางไมล์หรือประมาณ 106 ล้านตารางกิโลเมตร โดยมีความลึกเฉลี่ยที่ 12,254 ฟุต อันดับ 3 มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรอินเดียครอบคลุมพื้นที่โดยประมาณ 24 ล้านตารางไมล์หรือ 70 ล้านตารางกิโลเมตร โดยมีความลึกเฉลี่ยที่ 12,990 ฟุต อันดับ 4 มหาสมุทรแอนตาร์กติก มหาสมุทรแอนตาร์กติกปกคลุมพื้นที่โดยประมาณ 7.8 ล้านตารางไมล์หรือ 20 ล้านตารางกิโลเมตร โดยมีความลึกเฉลี่ยอยู่ประมาณ 13,100 ฟุต อันดับ 5 มหาสมุทรอาร์กติก เป็นมหาสมุทรที่เล็กที่สุดในโลก โดยครอบคลุมพื้นที่อยู่ประมาณ 5.4 ล้านตารางไมล์หรือ 14 ล้านตารางกิโลเมตร โดยมีความเฉลี่ยอยู่ที่ 3,953 ฟุต มหาสมุทรทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาเป็นการทำงานร่วมกันในระบบนิเวศทางทะเล และมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก และมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก และนี่จึงเป็นบทสรุปของทำไมมหาสมุทรจึงมีขนาดใหญ่กว่าแผ่นดิน ขอบคุณทุกการรับชม หากใครมีข้อสงสัยใดๆ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร ติดต่อเราได้ที่แฟนเพจเราทุกมุมโลก ลิงก์อยู่ใต้ล่าง ขอ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ขอบคุณค่ะ